หวังที่จะเรียนให้จบปริญญาแต่ความหวังก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้คุณอู๋เป็นคนกรุงเทพมีพี่น้อง5 คนคุณอู๋เป็นคนที่2เริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนเทศบาลวัดช่องแก้วจนถึงชั้นป .6 และไปเรียนต่อที่โรงเรียนเมืองสมุทรสงครามจนจบชั้นป .7 เรียนต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3ที่กำลังเรียนชั้นมศ.4 เสียสุขภาพไม่ค่อยดีจึงอยากให้ออกจากโรงเรียนมาค้าขายใจจริงคุณอู๋อยากเรียนต่อเพราะเป็นคนเรียนดีสอบไม่เคยเกินแต่ไม่อยากให้เสียผิดหวังจากโรงเรียนคุณอู๋ไม่ได้ทำอะไรเที่ยวกับเพื่อนๆอยู่พักหนึ่งด้วยความผิดหวังเสียใจที่ต้องออกจากโรงเรียนคุณคิดดูว่าคนอื่นเขาไม่ได้เรียนจบปริญญามีตั้งมากมายเขายังทำงานจนพบความสำเร็จได้ด้วยความมานะและไม่สิ้นหวังคิดว่าน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณอู๋เล่าถึงแรงบันดาลใจตอนนี้ว่าน่าจะทำอะไรสักอย่างก็เลยขอเงินเสียไปลงทุนต่อรถคันนี้1,200 บาทแล้วก็เอาเครื่องมือถือจากร้านที่เสียขายอยู่แล้วแบ่งไปขายก็ขายเรื่อยนะฮะขายเรื่อยมาเป็นก๋วยเตี๋ยวของคุณอู๋แต่เดิมทีเดียวไม่ได้ขายที่โรงเรียนอย่างนี้คุณอู๋เล่าว่าแต่ก่อนก็เข็นขายอย่างนี้เป็นไปเรื่อยๆครั้งแรกก็ขายไม่ค่อยดีต้องเหน็ดเหนื่อยมากบางครั้งเกิดความท้อใจเห็นเพื่อนๆไปเรียนหนังสือแต่ตัวเองต้องมาทำก๋วยเตี๋ยวขายทำก๋วยเตี๋ยวให้เพื่อนกินไม่ได้เรียนหนังสือทั้งที่เคยเรียนดีนานๆถึงจะมีคนมาซื้อจึงคิดว่าต้องทำให้ดีให้อร่อยคนซื้อจะได้พอใจต้องมีอัธยาศัยที่ดีกับคนซื้ออีกด้วยความขยันมานะและอดทนขายก๋วยเตี๋ยวเริ่มดีขึ้นมีกำไรพอสมควรได้กำไรก็พยายามเก็บรวบรวมไว้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ปีเศษเสียถึงแต่กรรมตอนที่เสียอยู่เสียขายก๋วยเตี๋ยวและยังทำเส้นบะหมี่เองความที่คุณอู๋สนใจแต่การเรียนจึงทำบะหมี่ไม่เป็นต้องลองหัดทำบะหมี่ตอนแรกๆก็ยังทำได้ไม่ดีแต่พยายามอยู่เรื่อยๆก็ทำได้ดีขึ้นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่4 ปีมีกำไรเก็บเงินได้เป็นแสนครั้งนั้นคุณอู๋แต่งงานแล้วจึงแยกออกจากบ้านแม่มาซื้อตึกอยู่ต่างหากปัจจุบันคุณอู๋มีบุตร4 คนกำลังเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม
เป็นอย่างนี้เพราะเครื่องก๋วยเตี๋ยวของคุณอู๋จะทำเองแค่ทุกอย่างลูกชิ้นปลาทอดซื้อปลามาลวกและทอดเองหมูมาหมักไม่ใส่สีใส่แต่ซีอิ๊วและตกเองก็จะบดด้วยเครื่องลูกชิ้นปลาซื้อปลามา1 กิโลกรัมทำลูกชิ้นได้ถึง300 ลูกถ้าซื้อลูกชิ้นสำเร็จ140 บาทจึงทำให้ต้นทุนราคาถูกกว่าคนอื่นเวลาขายใส่เครื่องได้มากและอร่อยด้วยเส้นบะหมี่และแผ่นเกี๊ยวเส้นบะหมี่ของคุณอู๋ทำไม่ใส่สารกันบูดเลยส่วนผสมมีไข่แป้งสาลีด่างและน้ำเท่านั้นแต่ก่อนจะทำด้วยมือมีแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเป็นลูกค้าประจำมากต้องทำจำนวนมากขึ้นทำด้วยมือเหนื่อยและเสียเวลามากคุณอู๋ได้รวบรวมเงินซื้อเครื่องทำเส้นบะหมี่และแผ่นเกี๊ยว
เวลาที่นักเรียนกินอาหารประมาณ15 นาทีเท่านั้นคุณอู๋ต้องทำให้เร็วที่สุดจะขายได้มากที่สุดในช่วงเวลาจำกัดวันหนึ่งจะขายก๋วยเตี๋ยวได้300 ชามชามละ5 บาทก๋วยเตี๋ยวของคุณอู๋ขายดีทุกวันไม่ค่อยมีเหลือกลับบ้านก๋วยเตี๋ยวสำคัญที่น้ำคุณอู๋บอกว่าต้องปรุงให้ดีเมื่อขายเสร็จก็จะเก็บล้างถ้วยล้างชามก่อนกลับบ้านต่อข้อถามที่ว่าคุณอู๋คิดจะเลิกขายก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ได้รับคำชี้แจงจากคุณอู๋ว่าทีเดียวไม่ได้คิดจะเปิดขายของมีคนมาขอเช่าเปิดร้านคุณอู๋กลัวว่าจะมีปัญหาฝุ่นแป้งจึงคิดว่าน่าจะเปิดร้านขายเค้กการขายก๋วยเตี๋ยวของคุณอู๋ไม่ได้ทำให้คุณอู๋รู้สึกด้อยกว่าเพื่อนๆแต่อย่างไรพอมีเงินที่จะบริจาคการกุศลอีกด้วยคุณอู๋ให้ข้อคิดว่าการค้าขายต้องอาศัยความขยันอดทนและมีความจริงใจต่อลูกค้า